สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมมีรถ2คันมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับนั่นก็คือ All New Toyota Corolla Cross และเพื่อให้เป็นการสมน้ำสมเนื้อกันผมจึงนำ All New Mazda CX-30 มาเปรียบเทียบกันสักเล็กน้อยเพื่อเป็นการต้อนรับ Toyota Corolla Cross คันนี้ครับซึ่งก็เพิ่งเปิดตัวกันไปประมาณทีเดียวเลยนะครับกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของทาง Toyota ซึ่งใช้ชื่อว่า Corolla Cross และด้วยดีไซน์ที่ดูทันสมัยสไตล์ crossover SUV คันนี้จึงคาดว่าน่าจะเป็นที่น่าจับตาเป็นอย่างมากเลยครับไม่แพ้กันกับ Toyota CHR ที่มียอดขายถล่มทลายและอยู่ในตลาดมาก่อนหน้านี้จนถึงปัจจุบันครับส่วนทางด้าน All New Mazda CX-30 นั้นก็เพิ่งเปิดตัวไปประมาณตอนช่วงต้นปีและยังคงมีความสดใหม่อยู่เช่นกันซึ่งได้รับการออกแบบภายใต้แนวคิด Kodo Slow Motion ที่เน้นความเรียบง่ายแต่งดงามซึ่งเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครของทาง Mazda จึงทำให้รถ crossover SUV คันนี้เป็นที่น่าจับตาบนท้องถนนครับเอาละครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่ารายละเอียดของ Toyota Corolla Cross ซึ่งเป็นรถของเจ้าตลาดที่เพิ่งเผยโฉมมาอย่างสดๆร้อนๆนั้นจะมีอะไรบ้างและด้วยดีกรีรางวัล1 ใน 3รถยอดเยี่ยมของโลกปี 2020 ของ Mazda CX-30 คันนี้จะสามารถปราบมือได้อย่างสูสีกันขนาดไหนครับเริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกของ Toyota Corolla Cross นะครับกระจังหน้ารถจะเป็นสีดำเงาไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ LED แบบไฮบริดพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันและมีระบบควบคุมการเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติพร้อมระบบ Follow Me Home ไฟเลี้ยวด้านหน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวและพับเก็บอัตโนมัติพร้อมระบบ Reverse Link ไฟตัดหมอกด้านหน้าและด้านหลังจะเป็นแบบ LED ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED แบบ Light Guiding ไฟเบรกดวงที่ 3 จะเป็นแบบ LED ประตูท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบและมีเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายไฟฟ้าแบบ Kick Activated หลังคาจะมี Moon Roof และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามรวมถึงราวหลังคาสีดำจะมีติดตั้งมาให้ครับส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกของ Mazda CX-30 ก็จะมีดังนี้นะครับกระจังหน้ารถจะใช้วัสดุ Piano Black ไฟหน้ารถจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบ LED สามารถปรับระดับสูงต่ำบวกกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติได้และไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light จะเป็นแบบ LED Signature Light กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวในตัวไฟท้ายก็จะเป็นแบบ LED Signature เช่นกันหลังคาจะเป็น Sunroof แบบไฟฟ้าสปอยเลอร์หลังจะมีติดตั้งมาให้ประตูท้ายเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้าและท่อไอเสียจะเป็นแบบคู่ดีไซน์สปอร์ตพร้อมปลายท่อเป็นแบบโครเมียมครับมาดูที่เครื่องยนต์กันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ Toyota Corolla Cross จะมีอยู่2เครื่องยนต์ครับคือ 1. เบนซิน 1.8 ลิตร4 สูบแถวเรียง16วาล์ว Duo VVTi ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่140แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่177นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ CVTi 7 Speed พร้อม Sequential Shift และ Shift Lock ขับเคลื่อนล้อหน้าและรองรับน้ำมันสูงสุด E85 ครับส่วนเครื่องยนต์ที่ 2 จะเป็นเบนซิน 1.8 Hybrid 4 สูบแถวเรียง16วาล์ว VVTi ให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่98แรงม้าที่ 5,200 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่142นิวตันเมตรที่ 3,600 รอบต่อนาทีและเมื่อรวมพละกำลังจากทั้งเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าจะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่122แรงม้าซึ่งจะจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ eCVT พร้อม Shift Lock ขับเคลื่อนล้อหน้าและรองรับน้ำมันสูงสุด E20 ครับส่วนเครื่องยนต์ของ Mazda CX-30 นั้นจะเป็นเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซินขนาด 2.0 ลิตรแถวเรียง4สูบ16วาล์วพร้อมระบบวาล์วแปรผันคู่อัจฉริยะให้กำลังแรงม้าสูงสุดที่165แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่213นิวตันเมตรที่ 4,000 รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดพร้อม Manual Mode Active-Matic และรองรับน้ำมันเชื้อเพลิงสูงสุด E85 ครับมาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ
เริ่มต้นที่ Toyota Corolla Cross ความยาวจะอยู่ที่ 4,460 มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 1,825 มิลลิเมตร และความสูงจะอยู่ที่ 1,620 มิลลิเมตร ในขณะที่ Mazda CX-30 นั้น ความยาวจะอยู่ที่ 4,395 มิลลิเมตร ความกว้างจะอยู่ที่ 1,795 มิลลิเมตร ความสูงจะอยู่ที่ 1,540 มิลลิเมตร ส่วนระยะต่ำสุดจากพื้นของ Toyota Corolla Cross นั้นจะอยู่ที่ 161 มิลลิเมตร ล้ออัลลอยจะมีขนาด 18 นิ้วในรุ่น Hybrid Premium Safety และ Hybrid Premium ขนาด 17 นิ้วในรุ่น Hybrid Smart และขนาด 17 นิ้วและมีฝาครอบในรุ่น 1.8 Sport ครับส่วนระยะต่ำสุดจากพื้นของ Mazda CX-30 นั้นจะอยู่ที่ 175 มิลลิเมตร และมีล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วในรุ่น 2.0S และ 2.0P และมีขนาด 16 นิ้วในรุ่น 2.0C ครับมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในของ Toyota Corolla Cross กันบ้างนะครับว่าจะให้อะไรมาบ้างอาทิเช่นระบบ Start เครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่ Multi Information Display ขนาด 7 นิ้วระบบปรับอากาศอัตโนมัติแยกอิสระซ้ายขวา Dual Zone และมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังกระจกมองหลังแบบปรับลดแสงอัตโนมัติกระจกหน้าต่างไฟฟ้าพร้อมระบบป้องกันการหนีบทั้งหมด 4 ตำแหน่งระบบโหมดสปอร์ตเพิ่มสมรรถนะการขับขี่โหมด Eco จะลดการใช้พลังงานและโหมด EV จะใช้กำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าและเบาะนั่งด้านหลังจะปรับพับแยกได้ 60-40 ครับส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายใน Mazda CX-30 ก็จะมีดังนี้นะครับได้แก่ระบบ Start เครื่องยนต์อัจฉริยะ Push Start Button มาตรวัดความเร็วแบบดิจิตอล TFT LCD พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบสีขนาด 7 นิ้วหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกด้านหน้า Windshield Active Driving Display ระบบควบคุมความเร็วการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ Dual Zone พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังกระจกมองหลังปรับลดแสงได้อัตโนมัติและมีช่องเก็บแว่นตาบริเวณเหนือศีรษะกระจกหน้าต่างไฟฟ้าปรับพับขึ้นลงอัตโนมัติทั้ง 4 บานและเบาะนั่งด้านหลังสามารถปรับพับแยกได้ 60-40 ครับมาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Toyota Corolla Cross กันบ้างนะครับเช่นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto และรองรับระบบ T-Connect ระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่าน Bluetooth และระบบโทรออกด้วยเสียงลำโพงทั้งหมด 6 ตำแหน่งรวมถึงมีช่องเสียบ USB 1 ตำแหน่งและสำหรับผู้โดยสารตอนหลังอีก 2 ตำแหน่งครับส่วนระบบเครื่องเสียงของ Mazda CX-30 ก็จะมีดังนี้นะครับอาทิเช่นหน้าจอสี Center Display แบบ Widescreen ขนาด 8.8 นิ้วพร้อมปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander และรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเชื่อมต่อโทรศัพท์เคลื่อนที่ผ่าน Bluetooth พร้อมระบบสั่งการด้วยเสียงระบบเครื่องเสียงจาก Bose รอบทิศทางพร้อมลำโพงทั้งหมด 12 ตำแหน่งรวมถึงมีช่องเสียบ USB ทั้งหมด 2 ตำแหน่งครับมาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Toyota Corolla Cross กันบ้างนะครับว่าใช้อะไรมาบ้างอาทิเช่นถุงลมนิรภัยเสริมความปลอดภัยระบบ SRS 7 ตำแหน่งคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยและหัวเข่าฝั่งคนขับเข็มขัดนิรภัยด้านหน้าแบบดึงรั้งกลับพร้อมผ่อนแรงอัตโนมัติแบบ ELR 3 จุด 2 ที่นั่งและเข็มขัดนิรภัยด้านหลัง ELR 3 จุด 3 ที่นั่งและมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็กระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมระบบ Dynamic Radar Cruise Control ระบบแจ้งเตือนลมยางระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้างระบบช่วยเตือนขณะถอยรถระบบความปลอดภัยก่อนการชนระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนระบบกระจายแรงเบรกระบบเสริมแรงเบรกระบบควบคุมการทรงตัวระบบป้องกันล้อหมุนฟรีระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉินสัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน
และกล้องมองรอบคัน360องศาพร้อมมุมมองแบบ 3D ครับส่วนระบบความปลอดภัยของ Mazda CX-30 ก็จะมีดังนี้นะครับอาทิเช่นถุงลมนิรภัย7ตำแหน่งคู่หน้าด้านข้างม่านถุงลมนิรภัยและหัวเข่าฝั่งคนขับพวงมาลัยสามารถยุบตัวแบบแปรผันตามการทำงานของถุงลมนิรภัยพร้อมแป้นเบรกยุบตัวได้ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลนระบบเตือนจุดอับสายตาขณะถอยหลังระบบควบคุมความเร็วและพวงมาลัยตามรถคันหน้าระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติระบบช่วยเบรกและหยุดรถอัตโนมัติขณะถอยหลังเข็มขัดนิรภัยเบาะคู่หน้าแบบดึงล้างกลับและผ่อนแรงอัตโนมัติและมีจุดยืดเบาะนั่งสำหรับเด็กระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ระบบกระจายแรงเบรกและระบบช่วยเบรกระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวของรถระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและระบบควบคุมการลื่นถลายระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชันระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติขณะเบรกกระทันหันและกล้องมองภาพรอบทิศทาง360องศาครับมาดูสีของตัวถังกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ Toyota Corolla Cross จะมีอยู่ทั้งหมด7สีครับได้แก่สีเทาฟ้า Celestite Grey Metallic สีขาว Platinum White Pearl สีดำ Attitude Black Mica สีน้ำตาล Graphite Metallic สีเทา Metal Stream Metallic สีแดง Red Mica Metallic และสีน้ำเงิน Nebula Blue ครับส่วนสีตัวถังของ Mazda CX-30 ก็จะมีอยู่ทั้งหมด7สีเช่นเดียวกันนะครับได้แก่สีแดง Solid Crystal สีเทา Machine Grey สีเทา Polymetal Grey สีดำ Jet Black สีเงิน Sonic Silver สีขาว Snowflake White Pearl และสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue ครับมาดูในส่วนของราคากันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ Toyota Corolla Cross จะมีราคาอยู่ทั้งหมด4รุ่นย่อยครับได้แก่ 1.8 Sport 959,000 บาท 1.8 Hybrid Smart 1,190,000 บาท 1.8 Hybrid Premium 1,89,000 บาทและ 1.8 Hybrid Premium Safety 1,199,000 บาทครับส่วน Mazda CX-30 ก็จะมีราคาอยู่ทั้งหมด3รุ่นย่อยครับได้แก่ 2.0C989,000 บาท 2.0S 1,99,000 บาทและ 2.0 SP 1,199,000 บาทครับมาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับจากข้อมูลข้างต้นทางด้านเครื่องยนต์จะเห็นได้ว่าสมรรถนะโดยรวมของ Mazda CX-30 นั้นจะสูงกว่า Toyota Corolla Cross ครับทั้งในรุ่นไฮบริดและเบนซินปกติโดยที่เครื่องยนต์นั้นจะให้มาถึง 2.0 ซึ่งให้แรงม้าถึง165 แรงม้าซึ่งจะมากกว่า Toyota Corolla Cross อย่างเห็นได้ชัดอีกทั้งยังสามารถเลือกเติมน้ำมันเชื้อเพลิง E85 ซึ่งจะเหมือนกันกับ Toyota Corolla Cross ที่รุ่นเบนซิน 1.8 อย่างไรก็ตามเนื่องจาก Toyota Corolla Cross นั้นได้มีระบบไฮบริดใส่เข้ามาให้ในรุ่นที่รองรับและด้วยเครื่องยนต์ที่มีขนาด 1.8 นั้นจึงคาดว่าน่าจะทำอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยได้ดีกว่า Mazda CX-30 ครับและเมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้นจะเห็นได้ว่า Toyota Corolla Cross นั้นจะมีค่าสัดส่วนที่มากกว่า Mazda CX-30 ในทุกด้านครับไม่ว่าจะเป็นความยาวที่ยาวกว่า 65 มิลลิเมตรความกว้างที่กว้างกว่า 30 มิลลิเมตรความสูงที่สูงกว่า 80 มิลลิเมตรอย่างไรก็ตามเนื่องจากค่าที่ได้นั้นยังไม่ได้ถือว่าแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับจึงคาดว่าความรู้สึกในการนั่งโดยสารของรถทั้งสองคันนี้น่าจะมีความสบายที่ใกล้เคียงกันครับแต่เนื่องจากระยะต่ำสุดของพื้นของ Mazda CX-30 นั้นจะสูงกว่า Toyota Corolla Cross อยู่ 14 มิลลิเมตรจึงคาดว่า Mazda CX-30 นั้นน่าจะได้เปรียบกว่า Toyota Corolla Cross อยู่เล็กน้อยหากที่จะต้องขับขี่ไปในเส้นทางออฟโรดและยังมียางอะไหล่แทนชุดซ่อมยางในเวลาฉุกเฉินครับเมื่อมาดูที่อุปกรณ์ภายในรถของ Toyota Corolla Cross และ Mazda CX-30 นั้นจะเห็นได้ว่ามีความใกล้เคียงกันมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นระบบปรับอากาศต่างๆหรือมาตรวัดหน้าจอแสดงผลที่มีขนาด7นิ้วเท่ากัน
กระจกมองหลังที่ปรับลดแสงได้อัตโนมัติ หรือเบาะหลังที่ปรับพับแยกได้ 60-40 อย่างไรก็ตามอาจจะมีข้อได้เปรียบบางอย่างที่แตกต่างกันไป เช่น Toyota Corolla Cross นั้นจะมีโหมดปรับเปลี่ยนระบบการขับขี่ Sport, Eco และ EV ในขณะที่ Mazda CX-30 นั้นจะมีหน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบสีบนกระจกด้านหน้าและมีระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Pedal Shift ครับเมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงนั้นจะเห็นได้ว่าทั้งสองคันนี้มีความคล้ายคลึงกันทีเดียวครับในด้านการเชื่อมต่อทางด้านโทรศัพท์ต่างๆและยังสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ได้อย่างไรก็ตามทั้งสองคันนี้จะมีข้อดีที่แตกต่างกันครับโดยที่ Toyota Corolla Cross นั้นจะมีหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วและยังมีช่องเสียบ USB สำหรับผู้โดยสารตอนหลังถึง 2 ตำแหน่งครับในขณะที่ Mazda CX-30 นั้นจุดเด่นๆเลยก็คือมีลำโพงให้ถึง 12 ตำแหน่งซึ่งเป็นของ Bose ซึ่งจะได้คุณภาพเสียงที่ดีและความดังขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับเมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้นจะเห็นได้ว่าออปชันที่ให้มานั้นสูสีกันมากเลยครับไม่ว่าจะเป็นจำนวนถุงลมนิรภัยระบบแจ้งเตือนต่างๆขณะขับขี่ที่ค่อนข้างจะครบครันเป็นอย่างมากอาจจะมีออปชันเล็กๆน้อยๆที่เสริมขึ้นมาจาก Toyota Corolla Cross เช่นระบบแจ้งเตือนลมยางระบบป้องกันการออกตัวฉุกเฉินและกล้องมองรอบคันที่มีมุมมองแบบ 3D เพิ่มขึ้นมาครับส่วนทางด้าน Mazda CX-30 นั้นก็จะมีระบบช่วยเตือนเมื่อเหนื่อยล้าขณะขับขี่ที่เป็นจุดเด่นครับสุดท้ายเมื่อมันพิจารณาทางด้านราคาจะเห็นได้ว่าทั้ง Toyota Corolla Cross และ Mazda CX-30 นั้นจะมีรุ่นย่อยที่ใกล้เคียงกันเลยครับโดยที่ Toyota Corolla Cross นั้นจะมีรุ่นย่อยที่มากกว่าอยู่เพียง1รุ่นย่อยเท่านั้นและยังเป็นรุ่นที่ไม่ใช่ระบบไฮบริดจึงน่าจะตอบสนองความต้องการผู้บริโภคที่ยังชื่นชอบระบบน้ำมันปกติได้อย่างไรก็ตามเมื่อมันพิจารณาที่ตัวท็อปของทั้งสองคันนี้จะเห็นได้ว่ามีราคาที่เท่ากันพอดีเลยคือ 1,199,000 บาทผู้บริโภคนั้นจึงสามารถเลือกซื้อได้ตามความชอบและความเหมาะสมโดยขึ้นอยู่กับปัจจัยต่างๆในการขับขี่ของแต่ละบุคคลได้ภายใต้งบที่เท่ากันครับโดยรวมแล้วหากท่านผู้ชมต้องการรถที่มีความสดใหม่สปอร์ตโฉบเฉี่ยวออปชั่นต่างๆจัดเต็มและได้ความประหยัดน้ำมันจากระบบไฮบริด Toyota Corolla Cross คันนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากทีเดียวเลยครับและหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจรถที่มีสมรรถนะเยี่ยมออปชั่นครบครันดีไซน์หรูหราทั้งภายนอกและภายในและมีดีกรีรางวัลรถยอดเยี่ยมแห่งปีรองรับ Mazda CX-30 คันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับสุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ All New Toyota Corolla Cross หรือ All New Mazda CX-30 นั้นก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขและสนุกกับการขับขี่รถ2คันนี้ไปนานๆเลยนะครับยังไงขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่เสียสละเวลาเข้ามารับชมและกดติดตามเป็นกำลังใจให้ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงห่างไกลและปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ